เคยไหมที่รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเปลือกไข่ทุกคำพูดทุกการกระทำต้องคิดแล้วคิดอีกกลัวว่าเขาจะไม่พอใจตอนแรกก็แค่ทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้หรือทำไมต้องไปเที่ยวกับเพื่อนแต่พอนานๆไปกลายเป็นเธอไม่มีค่าถ้าไม่มีฉันหรือฉันทำแบบนี้เพราะรักเธอนี่แหละคือสัญญาณของการใช้ความรุนแรงทางจิตใจที่มันซ่อนอยู่มันค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจทำลายตัวตนของเราจนเราไม่เหลืออะไรเลยถ้าคุณกำลังเจอเรื่องแบบนี้จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวขอความช่วยเหลือคุยกับคนที่ไว้ใจและอย่าโทษตัวเองคุณมีค่าและคุณสมควรได้รับความรักที่ดีกว่านี้